นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องค่อยๆรักนะครับ Step by Step EP ที่ 9 นะครับผมเหลือ4 ตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยตัวเจ๋งเนี่ยก็รุกคุณพัดหนักเต็มที่นะฮะแต่น้องพัดเนี่ยเพิ่งจะมารู้ตัวนะครับว่าคุณเจ๋งชอบผู้ชายตอน EP ที่แล้วเดี๋ยวรอดูสิว่าเมื่อรู้ตัวแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะรู้ตัวไหมว่าเจ๋งกำลังจีบเขาอยู่และเจ๋งเข้าหาเขาอยู่แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะครับผมกับน้องพัดเดี๋ยวมาติดตามต่อกันดีกว่ากับค่อยๆรักนะครับ Step by Step EP ที่ 9 ครับผมก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง VTV ทาง The Hub House นะครับผมแล้วก็ทาง Just Up นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันดีกว่าครับผมกับค่อยๆรัก Step by Step EP ที่ 9 ครับไปเลยแม่กับพ่อมาเหรอมาไอ้สัน How was your sleep? Like a baby คิดถึงมาก มาคือคิดถึงหมา เสร็จแล้วจ้ามาแล้วนี่ โอ้โห เช้าแบบนี้ไม่น่าจะมากินบะหมี่เลยนะลูกเนาะไม่ดีต่อสุขภาพ
นานๆทีละมาพันไม่ได้กินทุกวันซะหน่อย โอ้ยน่ารักลูกแม่ อร่อยอ่ะ กินเยอะๆลูกกินเยอะ อร่อย ๆพัดเพื่อนที่มาส่งเมื่อคืนเนี้ย เป็นเพื่อนน้องพัดใช่ปะ เพื่อนที่มาส่งเหรอ ไม่ใช่เพื่อนหรอกแม่ ก็ ไม่ส คน มัย เมื่ ก็ อคื แฟ น น เนี้ย นั่นแหละ ที่ชื่อเจ๋งอ่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนน้องพัดนะ เขาบอกเราว่าเป็นเพื่อนพัดอะ อืมก็ตอนที่เขารับโทรศัพท์พัดอะเขายังบอกเลยว่า เขาเป็นเพื่อนน้องพัดครับ มาโทรหาเราต้องหลายทีแชทไปก็ไม่ตอบ ที่แท้ไปเป็นภาระคนอื่นนี่เอง มาเนี่ยนะต้องรีบไปรับเรากลับบ้านเลย โอ้ยบน กินปะแต่จะว่าไปเพื่อนน้องพัดคนเมื่อคืนนี้นะ ทั้งหล่อ สุภาพ มารยาทดี แถมตัวหอมหอม เป็นเพื่อนที่ไหนอะทำไมม้าไม่เห็นรู้จักเลย เอ่อไม่คุยแล้วมานั่นหมอไม่ใช่หรอเดี๋ยวเขาไปไม่ทันหรอก เฉยไฉ อืมอร่อยมากเลยอะมะ กินเยอะๆลูก ถ้าจะให้ผมทิ้งแผนกดิจิตอลแล้วไปเร็วๆนี้เนี่ย คงไม่ได้หรอกครับ ถ้าภายในสิ้นปีนี้ ยังไม่มีอะไรขึ้นมา ก็ตามสัญญา เจียนกรุ๊ปมีเงิน พร้อมที่จะจ้างเอาซอร์สเข้ามาทำงานทันที พิมพ์ไปแล้วก็มานั่งคิดว่าตัวเองพิมพ์ไปทำไมนะ แบบนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะโอ้คุณดีมากเลยนะแนน คนเมื่อกี้แฟนเก่าผมเองครับ มุกนี้ไม่ผ่านนะครับ ผมไม่ได้เล่นมุกครับ คุณเจ๋งชอบผู้ชาย โทษครับ โอ้ยคุณเจงครับนี่ชดใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยค่ะ ขอโทษด้วยครับ
เห็นพัดไหมครับ อ๋อ เห็นว่าวันนี้ลานะคะ ล่าเหรอครับ ค่ะ ทำไมไม่เห็นแจ้งผมเลย อ๋อ งั้นเดี๋ยวโซดขอตัวก่อนนะคะ โอ้โห ป้าไหวป่ะเนี่ยไหวป้าสบายรอบนี้ป้าขนอะไรมาเยอะเนี่ย มาครั้งนี้ป้ากลับมาเที่ยวด้วยอ่ะก็เลยขนของมาเยอะหน่อย โอ้โหพัดอยากมีเวลาเที่ยวบ้างจัง นี่พัดก็เพิ่งจะได้ลาเนี่ยเอ๊ะแต่แปลกดีนะ อะไร วันก่อนมาเพิ่งจะมาเองแล้วปาก็ยังมาอีกนัดกันมาวะเนี่ย เฮ้ยนัดอะไรกันก็ป้าทันนี้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วจำไม่ได้เหรออันนี้ใกล้วันเกิดเราอะนะ ฮะ เออ จะวันเกิดพัดแล้วเหรอ เอ้าจำวันเกิดตัวเองไม่ได้นะเหรอเนี่ยอะไรว่าจำวันเกิดตัวเองไม่ได้หึกินอะไรอ่ะ เฮ้ยป้า อะไร พัดลืมเลย พัดต้มบะหมี่ไว้ เอ้าอะไรวะ โห เป็นไรอ่ะ ตื่นหมดเลยอ่ะ โอ้โหอ่าชีวิตช่วงนี้คงจะแย่หน่อยนะ ป้าก็ เดี๋ยวป้าทำให้กินใหม่ไหม เสียดายอ่ะ พัดต้มไปตั้ง2 ห่อแน่แต่พัดก็อยากกินฝีมือป้า มา เดี๋ยวจัดการให้ ต่อไปเอาไว้ตรงนี้เรียบร้อย ราดหน้าบะหมี่ทอดกรอบ ป้าน่ากินมากเลยอ่ะ อะไร พยักหน้านี่อะไร มันอร่อยไงป้า แน่นอนไปอดอยากจากที่ไหนมาลูกฮะ โอ้ยป้า ก็ตั้งแต่ออกมาอยู่บ้านเนี้ย ไม่ได้อยู่อาม่านะ ต้องหาข้าวกินเองตลอด ถ้าไม่สั่งเดลิก็ต้องซื้อเข้ามากินเลยไม่ก็ต้มบะหมี่เอาอ่ะ แล้วทำไมพัดไม่ลองหัดทำเมนูง่ายๆอะลูก เริ่มจากเมนูไข่ก่อนอะไรเงี้ย โอ้ยป้า ถ้าทำได้ทำไปแล้ว ขนาดไข่ดาวยังทอดยังไหม้เลยอ่ะ ไข่ดาวเนี่ยนะไม่ ใช่สิป้า โอ้โหทำไมชีวิตมันล้มเหลวอย่างนี้วะพัดเอ้ย ป้า แรงไป เอางี้ไหมช่วงที่ป้าอยู่เนี่ย เดี๋ยวป้าสอนให้ ป้าจะไม่ดูพัดแบบพวกเชฟในทีวีใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยป้าไม่ดูหรอก แต่ป้าจะด่าเลย คุณไปเอาวัตถุดิบเศษซากอาหารจากไหนเนี่ยมาทำอาหารเนี่ยผมกินเนี่ยรสชาติมันถึงได้100 ถ้วยอย่างงี้ คุณพัด ป้า คุณนี่มันน่ารักจริงๆเลย กินเยอะๆลูก ป้ากินไหม ทำเองต้องไม่กล้ากิน อ๋อ กินแล้วเดี๋ยวมันอร่อยแล้วบอกโอ้ทำไมฉันทำอร่อยจังเลยเดี๋ยวมันจะเป็นการเยินย่อตัวเองอย่างเงี้ย จรรยาบรรณเชฟ ใช่ นี่ เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง คือบ้านกิจเขาอะเป็นราชการ ส่วนกิจเขาก็เป็นทนาย อีกการเป็นเกย์อะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้สุดๆเลยในครอบครัวเขาอะเนี่ย แม่เขาจะขอเจมั่นแล้ว สัญญาจะอยู่กับเจตลอดไป แต่เขาก็ยังไม่กล้าเปิดตัวกับที่บ้านเขาเลยค่ะว่าเขากับเจอะ แต่อย่างน้อย พ
พี่กิตเขาแสดงออกกับพี่ตรงๆนะครับว่าเขารักพี่อ่ะนั่นก็น่าจะสำคัญที่สุดแล้วแหละ ขอบคุณนายพาร์ทคือเจ๊ยังไม่รู้หรอกนะว่าหล่อนมีเรื่องอะไรอะแต่ถ้าสะดวกใจเล่าให้เจ๊ฟังได้นะคะ ชอบพี่โชนมากเลยอะ นี่ไงล่ะครับถึงมันก็ผ่านไป พูดอย่างเงี้ยตลอดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปโอเคไปทำงานต่อดีกว่า มึงอยากให้กูมาดูแผนกดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งจริงเหรอ คือกูอะตั้งแผนกมาตั้งนานแล้ว แล้วแมเนเจอร์ส่วนใหญ่อะก็อยู่กันไม่นาน ผลงานก็ยังไม่มีกัน แต่กูอ่ะไม่ได้ทำงานรับเงินเดือนมานานมาก ถ้าให้กูกลับไปก็คงยาก แต่ถ้าให้คอนซัลท์อ่ะอันนี้ตกลงง่ายๆเลย กูมีไอเดียนะ ก็คนในแผนกก็แหละ ปั้นเลย ให้ทุนไปดูงาน หาคนที่ไว้ใจหน่อย อาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่กูว่าอย่างน้อยมันก็ได้ใช้เวลาอยู่กับแผนกที่มึงปลุกปั้นมาว่าต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง จะได้ไม่ดูเหมือนเป็นหัวหน้าที่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงาน กูดูเป็นหัวหน้าที่ไม่มีความรับผิดชอบขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่ว่ะ มันอยู่ที่มุมมอง บางคนอาจจะรับผิดชอบต่องาน จนไม่สนใจคนอื่น หรือบางทีอาจจะรับผิดชอบต่อตนเอง จนเหมือนคนที่เห็นแก่ตัว แต่สุดท้ายอ่ะสิ่งที่กูพูดมาเนี่ย มันก็เป็นมุมมองอยู่ทางด้านเดียว ถูกต้อง เจ้าตัวต่างหากที่เป็นคนรู้ว่าต้องทำอะไร ขอบใจมากว่ะเพื่อน หนาวปะเจ๊ หนาวสีดอกเปิดแอร์เย็นขนาดนี้ ร้อนจังเลย พี่จ๊าบเขาใส่แขนยาวเราไปเรื่องกันได้ครับ ได้ครับ สวัสดีดีครับ ถอดสูตรให้สักนิด คุมเขาสักหน่อย นี่ครับ ไม่เป็นไรครับ จะดีเหรอ แต่มันก็หนาวเนาะขอบคุณค่ะ ผมว่าพี่โชน่าจะหนาวกว่าผมนะครับ ครับ คือไม่อยากเป็นแฟนกับเจ้านาย หรือไม่อยากให้เจ้านายกับลูกน้องมาคบกันอย่างนี้หรอพูดนี้อีกโอ้ยพัดผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ เธอหนีไม่พ้นแล้วถ้าหนีอย่างเดียวจะต้องลาออกแล้วล่ะครับ ผมทำอะไรให้พัดไม่สบายใจหรือเปล่าครับ เปล่าครับพัดแค่เหนื่อยไง มันเป็นความผิดของผมใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ
โทษครับ คุณเจ๋งจะขอโทษพัดทำไมครับในเมื่อพัดบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณเจ๋งเลย ก็ผมไม่เห็นพัดตอบกลับข้อความผมเลยตั้งแต่วันนั้นน่ะ คุณเจ๋งพัดอยากให้คุณเจ๋งเลิกส่งข้อความกับพัดได้ไหมถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงาน ไม่ต้องชวนพัดไปกินข้าวไม่ต้องไปส่งพัดที่บ้านอีก เจ๋งใจเหลือเท่านี้แล้วว่า ครับพัดขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา แต่อย่าทำอีกเลย ยิ่งเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น พัดยิ่งปฏิเสธไม่ได้ พัด คุณเจ๋งอย่าทำแบบนี้กับพัดอีกเลยนะครับ ผมชอบคุณ จบ ผมชอบคุณมากจริงๆครับ เราไม่ใช่แค่เจ้านายลูกน้องละ คุณเจ๋งพูดอะไรอ่ะจะไม่ชอบพัดได้ยังไงมันไม่ make sense เลย ความชอบมันต้อง กลับไปทำงานต่อเลยครับ เล่าไว้หมดเลยนะ ระหว่างเฮียพัดอะจ้ารู้ว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องงานแน่นอน วันนี้จ้าบเห็นนะ พัดร้องไห้หลังคุยกับเฮีย แต่ก่อนก็เห็นไปไหนมาไหนด้วยกัน2 คนบ่อยๆนี่แล้วไหนจะรูปเบื้องหลังงานฟอร์ดเฮียพัดก็ตัวติดกันตลอดเลยไม่ใช่เหรอ พัดคิดกับเฮียคงแค่เรื่องงานนะจ๊าบ โอ้ยอย่าร้องไห้เลยอ่ะ เฮียไม่อาจจะหยุดความคิดที่มันเกิดเลยไปแล้วได้เลยเฮียเหมือนตกลงอยู่ในหลุมกระต่ายที่มันหาทางออกอะไรไม่ได้นะจ๊าบวินาทีเฮียคิดถึงแต่เรื่องของพัดอะเฮียชอบพัดมากจ๊าบแต่ว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ทั้งคู่อะมันไม่สามารถทำให้ความรักของเรามันเกิดขึ้นได้จริงเลยอะจ๊าบเฮียก็ไม่รู้จะทำยังไงเฮียเฮีย เฮียจัดการได้จ๊าบเฮียคิดว่านะ เฮียจัดการไม่ได้เฮียต้องการคนใครสักคนมาก่อนแล้วตอนนี้จ้าบก่อนหน่อยแล้วลูก เฮียไม่เป็นไรเราเข้าใจ เราเข้าใจเฮียมากเลยเราก็เป็น ร้องไห้อะไรเฮียพอเราต่อกันได้เฮียเก่งมากรอบ เรา
ไม่รู้หรอกเราชอบเขาเพราะอะไรอ่ะแต่เราเหมือนตกหลุมกระต่ายจริงเหมือนที่เขาบอกอ่ะแล้วก็หาทางขึ้นมาไม่ได้แล้วไม่รู้ตัวอีกทีคือเราชอบเขามากไปแล้วอ่ะเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ นี่กลับไปครั้งนี้แล้วจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่อะพวกเราแทบไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ นั่นน่ะดิ แต่ก็ยังไม่รู้เลยอะพาร์ทน่าจะต้องรอเคลียร์หัวให้มันโล่งๆก่อนนะตอนเนี้ยทำงานไม่มีสมาธิเลย ดีจังอะอยากมีบ้านที่ต่างจังหวัด ให้กลับแบบนี้บ้างจัง ว่างๆอ่ะ พัดก็มาเที่ยวบ้านเราได้นะ พอดี มันไม่ได้สวยมากหรอก แต่ว่ามันก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นเซฟโซนให้กับเราอ่ะ ถึงแม้ว่า มันจะไม่ได้มีอะไรให้เราทำตามความฝันเลยก็ตาม นี่หมายความว่ายังไงอะ ก็ทุกอย่างอ่ะ มันอยู่ที่นี่อะดิ แล้วดูดิว่ามันห่วยแตกขนาดไหนอ่ะ นี่โอเคใช่ไหมอะ โอเคดิ โอเคดี ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ได้พักแล้ว ว่าแต่พักเถอะ เป็นยังไงบ้างอะ ไม่รู้เลยอะตอนนี้สับสนไปหมด เรื่องคุณเจ๋งใช่ไหม อุ้ยยะ รู้เหรอ เนี่ยไม่ต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นก็ได้ ดูไม่ได้ยากเลย พี่น้องสองคนเนี้ยนะ เหมือนกันจะตาย ไม่รู้ว่า มันเหมือนเขามาเล่นกับความรู้สึกเราอะคือเข้าใจใช่ปะคือคุณเจ๋งอะ too good to be true มากๆอะ ทูกูทู เขาจะมาชอบพัดได้ยังไงอะ โอ้ยรู้สึกต่ำต้อยกว่าเขา พัด อย่าประเมินตัวเองต่ำเกินไปดิ อืม แต่ถ้าเขาชอบเราจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเขาก็หาวิธีบอกชอบเราตรงๆนั่นแหละ แต่ถ้าเขาเข้ามาเพื่อปั่นหัวเราทำให้เราคิดมากเนี่ย คุณเจ๋งที่เลิศเลอเพอร์เฟกต์เนี่ย ก็เป็นได้แค่คุณเฮงซวย เหมือนน้องมันนั่นแหละ อันนี้ความแค้นส่วนตัว มา มาดื่มให้กับพี่น้องเฮงซวยคู่นี้กัน ที่ทำให้เราต้องมานั่งปวดใจอยู่ตรงเนี้ย แทนที่จะ แก้ว ช่ เล วย ยนะพัด อย่าทานะ แทนที่จะช่วยเหมือนไปซ้ำเติม โต๊ะนู้นด้วยนะครับ ขนุนแอะทีมงานทุกคนเลยครับ หมดแก้วครับผม ดื่มให้กับพี่น้องเฮงซวยคู่นี้กันเถอะ อะไรเหรอพี่ คือรู้แล้วเหยียบไว้เลยนะ คุณเจ๋งแกกำลังจะลาออกจากแผนกอีพาร์ท ไม่จริงอ่ะ คุณเจ๋งปั้นแผนกนี้มากับมือ ทำไมเขาจะทิ้งมันไปง่ายๆแบบนี้อ่ะ จริงค่ะ คือเจ๊อะแอบเห็นแกไปคุยกับคนเก่งๆในวงการไว้หลายคน ด้วยความที่สงสัยใช่ไหมเจ๊ก็เลยไปถามเขาตรงๆว่าคุณเจ๋งคะนี่คุณเจ๋งกำลังจะทำอะไรคะแกก็เลยบอกว่าแกว่าจะลาออกกำลังหาคนมาแทน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday นะพัดนี่เค้กเนี่ย คุณเจ๋งเตรียมให้พัดเองเลยเนาะ
Happy birthday Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ลูกอยู่ในภวังค์อยู่ตอนนี้ พัดHappy birthday ลูก ขอบคุณครับ มีความสุขมากๆลูก พัดนี่พัดเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ไม่มีอะไรหรอกม้าพัดแค่เหนื่อยจากงานเฉย ถ้ามีอะไรก็บอกเรา2 คนได้นะลูก ก็ปีนี้อ่ะเป็นปีที่พัดลืมงานวันเกิดตัวเองอ่ะไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะพัดก็ยังลืมเลยว่าป้ากับม้าจะกลับมาหาพัดทุกปีอ่ะมันเหมือนพัดมัวแต่สนใจเรื่องอื่น จนลืมเรื่องตัวเองอ่ะ พัดก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ลูก ป้าก็เคยเป็น ลูกก็แค่ต้องเรียนรู้มันต่อไปแค่นั้นเอง มาแต่พัดไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงอะทุกที่ที่ไป มันก็มีแต่ความทรงจำไปหมดเลยอะ พัดมาเข้าใจพัดนะ จะเลี่ยงก็เลี่ยงไม่ได้ จะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้ เพราะว่าความทรงจำมันอยู่กับตัวเรา พัด เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะลูก เดี๋ยวพัดก็จะแข็งแกร่ง ป้าเคยผ่านมาก่อน มันก็คงจะดีกว่านี้ถ้าป้ากับม้าอยู่พัดได้ตลอด พัดต่อให้ป้ากับม้าไม่ได้แยกทางกัน ก็ไม่มีใครอยู่กับพัดได้ตลอดหรอกนะ ชีวิตมันมีคนเข้ามา แล้วก็มีคนออกไปเสมอ แต่สิ่งที่จะอยู่กับตัวเรา ก็คือตัวพัดเองนะลูก ถึงแม้ว่า เรื่องระหว่างป้ากับม้าจะแยกทางกันก็จริง แต่เรา2 คนไม่เคยไม่รักพัดเลยนะ แค่เรื่องระหว่างป้ากับม้า มันไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้แค่นั้นนะ แล้วเราก็ไม่ได้เกลียดกันนะลูก เรา2 คนอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นป้ากับม้าให้พัด แต่เรื่องของชีวิตคู่มันเป็นชีวิตจริงลูก เราต้องดำเนินต่อไป พัด ถ้ามันไม่ใช่
กันแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ มาก็ใจนะ มาขอโทษ เข้มแข็งไว้นะ ไหนนะคะพัดไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไร เข้มแข็งไว้ลูก แกถามอะไรเกรงใจหลาน นี่เป็นไรพ่อเจ็บไหม เราได้อยู่มึงได้อยู่ เป็นอะไรครับ ไม่เป็นไรค่ะพี่ขอโทษค่ะ โทษนะครับ รถเสียครับ ไม่เจอรถเลยอ่ะ ไหนวะเนี่ย แกโอเคปะ โอเคอยู่มั้งเฮ้ยพัดกลัวกูไม่ไหววะ ทำไมอ่ะ กลัวกูจะคลอด ฮะอะไรนะ เดี๋ยวเจ๊ขอตอนนี้อย่าพึ่ง เก็บน้องไว้ก่อน เก็บไงล่ะ ไม่รู้ ไอ้พัดน้ำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย น้ำอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเจ๊ใจเย็นเขาทำไมดีอ่ะ ไอ้พัดกูว่ากูจะคลอดแล้วมันไหลมาแล้ว ฮัลโหลที่รัก กูกำลังจะคลอด คลอดครบกำหนดแล้วเหรอ กูไม่รู้นะกูแตกเต็มถนนแล้ว จะมาคลอดตรงนี้ไม่ได้ นี่มึงอยู่ไหนเนี่ย ส่งโลเคชั่นมาให้กูเดี๋ยวนี้เลย เกิดอะไรขึ้นวะ อีแอมันจะคลอด เออ เจมส์มีมอเตอร์ไซค์ป่ะ นี่ครับ ขอยืมหน่อยด่วนเลย รับมาอย่างกับฮีโร่ ไป มึงจะไปทำไม อยู่คุมงานดิ เดี๋ยวกูไปช่วยไง ไป ไป ขนาดคันดูไม่ใหญ่มาก เท่าที่จับดู เด็กหัวแล้วนะคะ อายุคันกี่สัปดาห์แล้วคะ โอ๊ยมันจำไม่ได้30 กว่ามั้งโอ๊ย ต้องเบ่งแล้วอ่ะเบ่งช่วยแล้วค่ะเบ่งเลย เจ๊เบ่งแล้ว ผมหัวมันเองครับ พี่หนุน อีหน่อยอีเหี้ยมึงเรานั่งท้องแทนกูเลยนะ พัดออกมาไกลคนก่อน ได้ คนถ่าย ดิ คลิปเต็มเลย มาช่วยบล็อกหน่อย มาดีจ๋ามาแล้ว อย่าถ่ายครับโทษนะครับ คนนี้ผัวพี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวผัวพี่งั้นนะคะ เดี๋ยวขอรบกวนหน่อยนะ ขอน้ำสะอาดไม่เอาน้ำเย็นผ้าขนหนูใหม่ๆนะคะ แล้วก็ถุงมือ แล้วก็แผ่นปูรองตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องเข้าตรงนี้แล้ว เดี๋ยวนะครับ ต้องคลอดตรงนี้เลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ต้องเข้าตรงนี้แล้ว โอ้ยแอร์เอาตัวก่อนมึง หัวเด็กโตแล้วค่ะ เดี๋ยวกูไปซื้อให้ โทษนะครับ ไม่ถ่ายได้ไหมครับพี่ เด็กออกมาแล้วค่ะ มาแล้วแอร์ มะขามปลอดภัยใช่ไหม มะขามปลอดภัยค่ะ เด็กปลอดภัยดีนะคะ มะขามปลอดภัยดี เด็กปลอดภัยดีค่ะ จับ เดี๋ยวขอแล้ว 1 2 3เจ๊มองหน้าลูกด้วยสิ โอเค โอเค ได้เลย เมมจะเต็มแล้วเนี่ย โอ้ย ได้ไหม ได้ 1
คือจะไปบ้านหรือว่าจะกลับเมืองคือกลับมากรุงเทพคืองงไปหมดเลยเนี่ยชีวิตแต่ละคนเนี่ยตัดสลับไปสลับมาแสดงว่าเจมส์กำลังจะกลับมาแชทที่ไม่ตอบเป็นเดือนเพิ่งจะเข้ามารีด มีพัสดุกล่องใหญ่ส่งถึงพัดป้าวางไว้ในห้องนอนนะลูก สปอนเข้าได้ขนาดนี้ ผ่านไหมครับ อร่อยเลยครับ มันกรุบกรอบจัดจ้านจี๊ดจ๊าดถึงรสวาซาบิแบบนี้ญี่ปุ่นเลยครับ ผมยังกินไม่ได้นะครับ Happy birthday เอ็นดูนะแบบโปรโมทอ่ะ It makes sense to me คำถามตอนนั้นว่า make sense หรอ โอ้ยสงสารคุณเจ๋งอ่ะ คุณเจ๋งเขาบอกว่ามีเรื่องจะประกาศ ก็เลยนัดทีมมิทติ้งพรุ่งนี้เช้าแบบด่วนเลยค่ะ คุณเจ๋งจะออกจริงๆเหรอครับ คุณเจ๋งยังชอบพัดอยู่ไหม ผมชอบคุณมาก แล้วก็มากขึ้นทุกวัน ผมกำลังหาเมย์คนใหม่มาแทนที่ผมอยู่นะครับ คนนั้นเนี่ยก็คือพัดนั่นแหละครับ ฮะ โอ้ยโอเค ความอึมครึมนี้ใน EP นี้มันจะจบใน EP หน้าใช่ไหม EP หน้ามันจะหวานทะลุจอใช่ไหมอ่ะได้เลยรอดู EP หน้านะครับผมแต่ EP นี้บอกก่อนเลยว่าคลิปยาวมากเพราะฉะนั้นอาจจะโดนตัดไปหลายตอนนะฮะที่แน่ตัดนะครับตัดตอนแอร์คลอดลูกแน่นอนนะครับผมตัดตอนฉากพ่อแม่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าแอร์คลอดลูกเนี่ยมันยาวพอสมควรเลยแหละแต่คงจะกระชับมันลงมานะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราพูดกันดีกว่าว่า EP นี้เป็นยังไงนะฮะEP นี้เนี่ยก็คือเจ๋งเนี่ยเขาสารภาพนะครับว่าตัวเองชอบน้องพัดนะครับผมแล้วก็ความรู้สึกคือเหมือนพัดเนี่ยเราพยายามจะเข้าใจความรู้สึกพัดนะว่าจริงๆพัดเขารู้สึกยังไงอ่ะแต่ก่อนที่จะพูดถึงเจ๋งกับพัดเนี่ยอยากพูดเรื่องหนึ่งก่อนละกันเรื่องของ EP เนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่เข้าใจว่านิยายมันหนามากนะครับผมแล้วพอมาทำเป็นซีรีส์มันเลยไม่สามารถที่จะเล่าได้ทุกๆมุมหรือเล่าได้ทุกๆอย่างแล้วมันจะมีความกระโดดของเวลานะครับผมแบบบางทีฉากหนึ่งเปลี่ยนทีเนี่ยเป็นหลักเดือนนะฮะมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเรื่องมันมีความตัดแล้วมันดูโดดแล้วมันดูสับสนนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันมีหลายช่วงมากเลยใน EP นี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยจังหวะการเดินเรื่องมันข้ามวันเร็วเหลือเกินแล้วมันทำให้การตัดต่อมันทำให้มันไม่เอื้อต่อการเข้าใจด้วยเพราะฉะนั้นมันทำให้เราดูแล้วมันก็สับสนว่าตกลงวันนี้แล้วหรือวันพรุ่งนี้แล้วหรือมันเดือนนึงแล้วมันผ่านไปกี่วันแล้วกันแน่คือมันเร็วมากครับผมตรงเนี้ยทำให้เราหลุดโฟกัสกับมันได้ง่ายมากจนเรื่องมันดูเป็นก้อนๆดูมันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือปัญหาของ EP นี้นะมันเลยไม่รู้ว่าตกลงความสัมพันธ์ที่มันเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องเมื่อวานหรือมันผ่านไปแล้วเดือนนึงถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราอนุมานได้ว่าการแชทของเขาเนี่ยไม่ได้แชทกันมาเป็นหลักเดือนแล้วนะฮะเพิ่งจะมาแชทไหมว่า it make sense นะฮะผมก็คือมันผ่านเป็นเดือนแล้วถึงจะแบบพิมพ์ประโยคนึงกลับมาอะไรเงี้ยเจ๋งอ่ะก็คือคิดว่ามันน่าจะแบบผ่านมาช่วงเวลาจนที่เขารู้สึกว่ามันรอไม่ไหวแล้วเพราะตัวเจ๋งเขาก็รักพัดมากเขาอินเลิฟแบบคลั่งมากเข้าใจคุณเจ๋งมากเข้าใจฉากที่คุณเจ๋งร้องไห้กับน้องชายเลยความรู้สึกคือคนนึงที่เดินออกไปบอกชอบคนนึงแล้วอยากจะยื้อเขาไว้แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธความรักของเราทำไมเขาถึงเลือกที่จะเดินจากไปอาจจะเพราะกำแพงที่ความเป็นหัวหน้าของลูกน้องหรือเปล่ามันเหมือนกับหลายๆอย่างมันรู้สึกว่ามันทำให้ความรักเขาไปต่อไม่ได้มันติดอยู่มันสตั๊กอยู่นะครับผมเลยเข้าใจคุณเจ๋งมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รู้สึกเราก็เพิ่งเผชิญมาเรากำลังอาจจะไม่ใช่เราเพิ่งเผชิญก็ได้เรากำลังจะเผชิญมันอยู่ตอนนี้ก็ได้มันใกล้ๆนี่แหละที่เรากำลังจะเจอกับสิ่งนี้เหมือนที่คุณเจ๋งกำลังเจอนะครับผมมันทำรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือความรู้สึกที่เรากำลังโดนอยู่ตอนนี้มันเหมือนกับถามว่ารักเขาเพราะอะไรบางทีมันหาคำตอบไม่ได้หรอกครับว่ารักเพราะอะไรมันอาจจะเป็นโมเมนต์นั้นโมเมนต์นี้ความรู้สึกตอนนั้นความรู้สึกตอนนี้มันบอกไม่ได้ครับผมแต่ถ้ากลับมา reconsider กลับมาคิดทบทวนดูอีกทีอาจจะคิดได้ก็ได้ว่าเรารักเขาตอนไหนหรือจริงๆเราไม่รักเขาแต่พอมันกลับมาคิดทบทวนแล้วอะบางทีความรักคนหนึ่งอะครับมันก็กลับมาพบว่าบางทีเราไม่รู้หรอกนะว่าเราไปรักเขาตอนไหนมันหาเหตุผลไม่ได้หรอกแต่มันเหมือนที่พัดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณเจ๋งรักพัดได้ยังไงแต่คุณเจ๋งเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเหมือนกับเราตกหลุมกระต่ายเหมือนที่คุณเจ๋งพูดอะครับว่าเราตกหลุมกระต่ายแล้วเราขึ้นมาไม่ได้เราหาทางออกไม่เจอแล้วเราก็วนอยู่แบบนั้นแล้วเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะความรู้สึกนี้มันคืออะไรแต่ที่แน่ๆเราชัวร์มากๆว่าการที่เราโฟกัสกับคนหนึ่งขนาดนี้การที่เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้อะมันเป็นความรักแล้วแหละมันเป็นความชอบแล้วแหละมันคงเป็นสิ่งอื่นไปไม่ได้อะซึ่งอันเนี้ยมันคือความรู้สึกที่เราเข้าใจมากๆเลยเพราะบางทีอ่ะเราชอบคนหนึ่งอะครับเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราชอบคนหนึ่งไปได้ยังไงอ่ะหาเหตุผลกับมันอาจจะเจอบางโมเมนต์ที่รู้สึกว่าโมเมนต์นี้ทำให้เราชอบเขานะแต่หาเหตุผลที่เราจะแบบว่าไม่ชอบเขาอ่ะบางทีมันก็ยากเหลือเกินนะครับโดยความรู้สึกคือบางทีอ่ะคนหนึ่งที่เขาไม่เคยทำไม่ดีเลยอ่ะบางทีเราก็หาผลไม่ได้เหมือนกันว่าเราจะไม่ชอบเขาเพราะอะไรแล้วเราจะเลิกชอบเขาได้ยังไงหรือบางครั้งอ่ะการที่เราจะเลิกชอบคนที่เราชอบมากๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยบางทีอาจจะต้องกำลังคิดแทนเจ๋งนะมันต้องคิดไปในเวที่ว่าคบกับเขาไปมันคงไม่มีทางออกจริงๆอ่ะคบกับเขาไปมันคงไม่ได้เหมาะสมกันจริงๆมันคงต้องยืมประโยชน์ของพ่อกับแม่ของพัดมาช่วยนะพ่อกับแม่พัดเขาพูดว่าบางครั้งอ่ะคนเรารักกันแค่ไหนอ่ะมันก็มีทางที่จะเดินจากกันได้เราไม่รู้หรอกว่าวันนั้นมันจะมาเมื่อไหร่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกว่ามันจะรักกันหรือไม่รักกันมันก็มีสิทธิ์ที่จะจากกันแต่สุดท้ายมันต้องอยู่ที่ว่าตัวเราเองอ่ะเราสามารถที่จะยืนด้วยตัวเราเองได้หรือเปล่าเพราะมีแค่เราเองเท่านั้นที่อยู่กับเราไปตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังเอาตัวเองทุกข์อยู่แบบนั้นเรายังเอาตัวเองจมกับความรักอยู่แบบนั้นเหมือนที่เจ๋งเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันก็อาจจะเอาตัวเองออกมาไม่ได้สักทีนะครับผมเพราะฉะนั้นเหตุผลที่พ่อแม่เขาพูดก็คือว่าบางครั้งอ่ะมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่เราจะรู้ว่าบางทีอ่ะถึงให้เรารักกันแค่ไหนแต่มันอาจจะไม่คู่ควรกันก็ได้หรือถึงเรารักเขามากแค่ไหนถ้ามันไม่เหมาะสมกันมันก็อาจจะไม่เหมาะสมกันอยู่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เจ๋งหลุดออกมาจากพัดก็ได้โดยการที่อาจต้องคิดไปซะว่าถึงให้เรารักพัดต่อไปมันอาจจะไม่เหมาะสมกันแต่เราเชื่อว่ามันคิดยากมากนะครับผมเพราะว่าในเมื่อใจเรารักเขาไปแล้วบางทีมันออกจากจุดนั้นยากมากและคงเป็นหลักเดือนกว่าจะออกจากคนหนึ่งได้โดยที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยครับผมถ้าเขาผิดอะไรมันจะง่ายเสียกว่าด้วยซ้ำที่เราจะออกจากเขามาเนาะแต่พอเขาไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยแต่เขาไม่รับรักเราอ่ะบางครั้งอ่ะไอ้การไม่รับรักเนี่ยมันยากกว่าด้วยซ้ำที่เราจะเอาตัวเองออกมาโดยการที่ยิ่งเราไม่รู้เหตุผลด้วยนะว่าเราชอบเขาเพราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้เหตุผลด้วยว่าเราจะไม่ชอบเขาเพราะอะไรยากมากๆอันนี้เข้าใจมากๆเพราะตอนนี้กำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าขอบคนหนึ่งมันไปต่อไม่ได้แล้วเราจะเดินออกมาเราจะทำใจได้จริงเหรอเราจะเดินออกมาได้จริงเหรอบางทีก็เป็นคำถามของเราตอนนี้เหมือนกันนะเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเราไม่ชอบเขาตรงไหนหรือเราชอบเขาตรงไหนมันหาเหตุผลไม่ได้แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่เหมือนกันคือกำลังคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ออกจากเขามาได้แหละถ้าเราคิดว่า
เหมือนที่แม่พูดเลยว่าบางครั้งจริงๆแล้วเรากับเขาอาจจะไม่ได้เหมาะกันก็ได้เพราะถ้ามันเหมาะกันมันเข้าใจกันมันคงง่ายกว่านี้แล้วมันคงไปได้ต่อกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นเราควรเอาตัวเองออกมาดีกว่าไหมเพราะว่าบางทีการที่เรามานั่งครุ่นคิดถึงแต่เขาพลังงานที่เราลงไปกับเขามันอาจจะถูกส่งไปต่อไปยังงานอื่นๆถูกส่งไปยังคนอื่นได้อีกก็ได้เราอาจจะต้องดึงพลังนั้นกลับมาหาเราอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจเจ๋งนะคือเจ๋งเขามีทุกอย่างในชีวิตอะคือเขาไม่อาจจะไม่เหมือนพวกเราเนาะเราอาจจะรู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้มีทุกอย่างในชีวิตเหมือนเจ๋งเนาะเราต้องทำงานทำการเนาะเราอาจจะต้องดึงพลังงานกลับมาแล้วไปโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำเนาะแต่คือเจ๋งเนี่ยเขาสบายเขามีทุกอย่างในชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรอีกมันเหมือนกับเขาต้องการเขาในสิ่งที่เขาต้องการมันมีทุกอย่างแล้วไงเขาเป็นคนเรียนเก่งเขาเป็นคนท่าตระกูลดีมีทุกอย่างมีเงินมีทองแต่สิ่งที่เขาต้องการมันไม่ได้มันเลยเหมือนกับทำให้เขาโฟกัสอยู่สิ่งนี้แล้วมันออกไปจากสิ่งนี้ไม่ได้ก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบทิ้งตัวเองเป็นเดือนๆได้แบบนี้นะครับผมทีเนี้ยส่วนของพัดเนี่ยเรามาเข้าใจฝั่งพัดบ้างทำไมพัดถึงไม่รับรักเจ๋งมันจะมีความงงอยู่นิดนึงกับความรู้สึกพัดว่าตกลงมันเป็นความรู้สึกของการที่เขารู้สึกว่าเป็นเจ้านายลูกน้องหรือเปล่านั่นหนึ่งและสองเขารู้สึกเขาโดนหลอกเขารู้สึกว่าเหมือนกับมันเล่นกับความรู้สึกของเขามาทำให้เขารู้สึกชอบและจริงๆไม่ได้ชอบเขาหรือเปล่าเพราะเขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่ make sense เขาที่แบบเด็กธรรมดาทำไมถึงคนที่รวยระดับล้นฟ้าขนาดเนี้ยแบบ too good ขนาดเนี้ยดีเกินไปขนาดเนี้ยจะมาชอบเขาได้มันก็มีคำถามอยู่ในหัวเขาว่ามันเป็นการแบบชอบจริงหรือเปล่ามันชอบด้วยเหตุผลอะไรมันถึงถามหาเหตุผลไงว่าคุณชอบผมเพราะอะไรขณะที่คนที่มันชอบมันก็ไม่รู้หรอกเหตุผลเพราะอะไรแล้วมันก็ต้องเข้าใจคนฝั่งนั้นเหมือนกันนะเขาก็อยู่ในสเตตัสที่เขาเลือกได้ทุกคนเขาหยิบทุกคนแต่พอเขาเลือกได้มันก็มีคนให้เขามาเลือกเยอะมากจนเขารู้สึกว่ามันก็ไม่มีใครจริงจังกับเขาเลยจนเขารู้สึกว่าการที่เขารักคนคนนึงมันก็ยากมากเช่นกันแต่พอเขารู้สึกว่าเผลอรักคนคนนึงไปแล้วให้ใจคนนึงไปแล้วมันก็ทุ่มสุดใจเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาต้องการมาตลอดก็ได้แล้วเขารู้สึกว่าเขาก็ดีพอที่จะรักคนคนนึงได้เลือกใครก็ได้มันเลยทำให้เขาก็ยึดติดกับคนคนนี้โดยไม่รู้ตัวเลยมันก็ออกมาไม่ได้มันก็เลยต่างคนนี้เรียกหาเหตุผลอีกคนนึงก็ไม่มีเหตุผลให้นะฮะมันก็เลยกลายว่ามันไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่น่าจะเป็นไปต่อได้มันเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคนนึงก็เลือกที่จะหนีนั่นคือพัดนะครับผมแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่โอเคเลยกับการที่ตัวเองลืมวันเกิดตัวเองเอาเวลาไปสนใจกับสิ่งอื่นจนไม่ลืมความเป็นตัวเองไปฉากนั้นมันเลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าพัดผ่านอะไรมาก็เยอะเนาะมีแฟนมาก็แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จหนึ่งในนั้นอาจจะเพราะว่าเขารู้สึกว่าพ่อแม่เขาแม้จะรักกันมากก็เลิกกันได้เหมือนกันมันอาจจะเป็นปมในใจเขาลึกๆว่าหรือจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในความรักวะเพราะความรักของพ่อแม่ยังเป็นแบบนั้นเลยนั่นหนึ่งแหละสองคือเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเอาเวลาไปลงกับสิ่งอื่นจนลืมตัวความเป็นตัวเองไปลืมว่าตัวเองต้องการอะไรไปต้องการคนแบบไหนต้องการความรักแบบไหนมันเหมือนหมดความรักตัวเองไปครับมันเลยเหมือนกดตัวเองว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่มีดีพอที่จะไปชอบคนคนนั้นได้จนเหมือนกับแม่หรือพ่อหรือเพื่อนๆต้องเตือนว่าเฮ้ยยูอาจจะมีดีบางอย่างก็ได้ที่เขาเห็นนะแต่ยูแค่ไม่รู้ตัวมันเหมือนกับเขาเซลฟ์เอสตีมตัวเองมันลดลงความมั่นใจตัวเองมันลดลงความรักตัวเองมันลดลงมันเลยทำให้ตัวเองรู้สึกว่าถูกกดคุณค่าตัวเองลงไปพอสุดท้ายเนี่ยพอพ่อกับแม่เขาปลดล็อกหัวใจเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ปลดพัฒนาการบางอย่างแล้วกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นแต่ก็ยังไม่กล้าติดต่อคุณเจ๋งไปนะจนมารู้สึกว่าพอคุณเจ๋งจะลาออกเนี่ยถึงรู้สึกว่ามันวิวมันวงแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งกำลังจะจากไปโดยเขายังไม่รู้เหตุผลเลยแล้วเขารู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นสาเหตุของสิ่งนั้นหรือเปล่าที่ทำให้คุณเจ๋งเลือกที่จะจากไปมันก็ทำให้เขากลับมาตั้งคำถามแล้วพอเห็นของขวัญวันเกิดที่คุณเจ๋งให้มันก็รีคอร์ถึงฉากที่เราเคยกินไอตัวโกแก่ด้วยกันนะครับผมว่ามันกินแล้วมันรู้สึกดีมันชอบนะมันวันนั้นเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆเลยอยู่กับเขามันก็มีความสุขนะมันเลยนึกถึงโมเมนต์ความสุขนั้นแล้วทำให้กลับมาทบทวนว่าตกลงเนี่ยคุณเจ๋งเราควรจะก้าวไปหาคุณเจ๋งอีกดีไหมจนมันเป็นฉากใน EP หน้าแหละว่าคุณเจ๋งยังชอบพัดอยู่ไหมพัดก็รู้สึกชอบคุณเจ๋งเหมือนกันรู้สึกว่าบางครั้งความสัมพันธ์มันอาจจะต้องมีการแยกทางกันเพื่อให้มีเวลาในการทบทวนตัวเองแล้วก็เคารพกันและกันมันอาจจะมีเวลาให้เรามาพร่ำเพ้อถึงอีกฝ่ายและอีกฝ่ายก็ไม่พร้อมจะฟังความพร่ำเพ้อของเรานะมันถึงเป็นเวลาของเพื่อนไงเจ๋งถึงต้องไม่พร่ำเพ้อกับน้องชายตัวเองและไม่มีโอกาสที่จะพูดสักคำ
กับพัดว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงเขารักพัดมากแค่ไหนส่วนพัดเองก็ไม่มีเวลาที่จะมาพร่ำเพออะไรให้คุณเจ๋งฟังแต่ก็ไปพร่ำเพอให้เพื่อนๆให้คนรู้จักฟังบางครั้งมันอาจจะต้องมีเวลาแบบนี้แหละเวลาที่มันแยกจากกันไปและคิดถึงกันและถ้าสุดท้ายเวลาวันนั้นน่ะมันคิดถึงกันจริงๆมันถูกดึงแล้วเหวี่ยงกลับเข้ามาหากันใหม่แต่ตอนเนี้ยตัวละครมันคิดถึงกันแหละแต่ถ้ามันไม่ได้คิดถึงกันจริงๆมันมีแค่คนหนึ่งที่คิดอยู่คนเดียวเช่นคุณเจ๋งคิดอยู่คนเดียวแต่พัดเขาไม่ได้คิดด้วยสุดท้ายมันก็จะเป็นพัดเขาก็จะเดินออกไปเองแล้วคุณเจ๋งก็จะรู้ตัวเองว่าถึงให้คิดถึงแค่ไหนเขาก็ไม่กลับมาแล้วเราคงต้องเดินหน้าต่อไปเราว่าอันนี้คือความรู้สึกที่มันเกิดจากความรักแหละเวลาของคนสองคนเนาะว่าเขารักกันแค่ไหนรักกันจริงหรือเปล่าแล้วเราคิดว่าสิ่งนี้มันก็น่าจะกำลังจะเกิดจากกับเราเหมือนกันนะครับผมเพราะรู้สึกว่าบางทีความรักก็ต้องการระยะห่างรู้สึกว่ามันอาจจะถึงจุดหนึ่งหรือเปล่าที่เราต้องมีระยะห่างให้กับความสัมพันธ์แล้วต้องมาทบทวนตัวเองแล้วแหละว่าเรารักเขาที่ตรงไหนเรารักเขาจริงหรือเปล่าแล้วความรู้สึกที่มีอยู่ตอนนี้มันคือความรักที่เราถ้าเราแยกหากขาดเขาไปแล้วหรือเราแยกจากกันไม่ได้คุยกันแล้วไม่ได้แชทกันแล้วเรายังจะรู้สึกคิดถึงเขาไหมหรือจริงๆเราสามารถที่จะเดินต่อไปด้วยตัวเองได้แล้วจริงๆเราไม่ได้รู้สึกกับเขาเลยความรู้สึกนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราสร้างภาพหรือเรายึดติดกับมันเองก็ได้จริงๆเราสามารถที่จะเดินต่อไปด้วยที่ไม่ต้องแคร์เขาเลยก็ได้หรือจริงๆเราไม่เคยรู้สึกชอบเขาจริงๆขนาดนั้นก็ได้อาจจะเป็นเวลาที่เราได้ทบทวนตัวเองครับหรือจริงๆเขาจะทำอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกว่าเราอาจจะหมดหวังกับเขาแล้วก็ได้ไม่อยากจะไปต่อเขาแล้วเราทนไม่ไหวแล้วเราเหนื่อยแล้วก็ได้มันเป็นได้หลายรูปแบบมากในการเวลาห่างกันนะฮะแต่นี่คือรูปแบบที่ดีและความสัมพันธ์อาจจะกลับมาหากันใหม่มันไม่เหมือนกับพ่อแม่เขาที่แยกกันแล้วก็จากกันไปอันนี้คือเรื่องของเจ๋งกับพัดก็ต้องรอดูว่า EP หน้าจะเป็นอย่างไรฝั่งเรื่องของจ๊าบกับเจนด้วยเขาเป็นตัวละครรองนะครับเขาไม่ได้เป็นตัวละครหลักเรื่องของเขาจริงๆมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมีเรื่องให้ต้องพูดคุยกว่านั้นเยอะนะครับผมแต่ตอนนี้เจนก็เลือกที่จะจากไปแต่เหมือนกันจะกลับมาใหม่นะก็ต้องรอดูซิว่าจะเป็นยังไงจ๊าบก็เลือกที่จะไม่คุยด้วยไม่ต่อรองไม่พูดอะไรเลยนะครับผมมันก็เลยเหมือนกับแบบความรู้สึกมันขมุกขโมยอยู่ตรงนี้ต่างคนต่างไม่พูดต่างคนต่างไม่คุยต่างคนต่างเตะอีโก้สูงกันมันก็เลยแบบยังหาเวลาหรือหาโอกาสมาคุยกันไม่ได้ก็ต้องรอแล้วกันว่าเป็นยังไงแล้วอีพีนี้ก็เป็นแอร์ที่คลอดลูกออกมานะครับผมแล้วก็ชอบการที่เขาเล่าเรื่องผ่านการที่ฉากหนึ่งที่แอร์คลอดลูกแล้วโพสต์ลงมันทำให้ใช้ฉากนี้ในการเล่าเรื่องราวของคนอื่นๆที่มันเกิดขึ้นในระหว่างนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นบีมนะคะที่ตั้งใจทำงานนั่งทำงานอยู่คนเดียวโดยที่ไม่ได้ใจลึกๆว่าบีมชอบแอร์นะแต่ความรู้สึกคือตอนนี้มันเหมือนคงแบบเขาคงต้องแบบเขาคงไม่สามารถจะไปแทรกแซงความสัมพันธ์นี้ได้อีกต่อไปแล้วเขาคงต้องทำใจแล้วก็ยอมไปอยู่กับตัวเองเขาคงได้แต่ยินดีกับความสุขที่คนที่เขาชอบมีอยู่ในตอนนี้มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ในแบบนั้นแหละที่บางทีเราเห็นคนที่เรารักเขามีโอกาสดีๆกว่าได้เจอคนที่ดีได้เจอความรักที่ดีมีคนที่ดูแลเขาบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นเราในจุดตรงนั้นเราก็พร้อมที่จะยินดีไปแบบเขานะครับผมส่วนอีกคนนึงนะฮะผมก็คือพี่พุทธก็เล่าเรื่องแบบของพี่พุทธว่าพี่พุทธเขาอยู่คนเดียวนะครับผมก็อยู่ได้อยู่ในช่วงของการปรับตัวส่วนเจนก็คือกำลังจะกลับมานะผมก็ต้องรอดูแหละว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับส่วนเรื่องการแพทย์ของการคลอดลูกบนรถไม่คอมเมนต์แล้วกันไม่ได้เป็นแพทย์นะครับผมแต่รู้สึกว่ามันก็น่าจะแบบไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเยอะแหละแต่มันคงมีอะไรผิดถูกบ้างแหละตรงนั้นก็ต้องรอดูทีนี้ไม่มีประโยชน์นึงของคนเจ๋งนิดนึงที่เพื่อนเขามาพูดไว้นะครับว่าจริงๆแล้วยูเป็นคนที่มีทุกอย่างอยู่แล้วยูมีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วแล้วเพื่อนเขาพูดว่าบางครั้งคนนึงเรามองคนนึงจากแค่มุมเดียวเราไม่แต่คนที่จะรู้ดีที่สุดคือตัวเองเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนบางทีเรามองคนนึงจากมุมนึงเราอาจจะเห็นแค่ว่าเขาเป็นคนที่สนใจแต่ตัวเองจนไม่สนใจคนรอบข้างเลยหรือสนใจแต่งงานจนลืมสนใจตัวเองไปนะครับผมหรือสนใจแต่ตัวเองจนไม่สนใจเรื่องอื่นๆในชีวิตบางทีเราเห็นเขาจากแค่มุมของเราแล้วเราก็ตัดสินเขาไปแล้วจนเราลืมถามไปว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าเราประโยชน์เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนอื่นมองเจ๋งยังไงเช่นกันมันก็ทำให้คนรู้สึกว่าเวลาเจ๋งมองคนอื่นมองแบบไหนมันทำให้เจ๋งเข้าใจตัวของคนอื่นมากขึ้นและอีกอย่างนึงคือมันก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนอื่นมองเจ๋งอาจจะมองแค่มุมเดียวก็ได้ว่าจริงๆเป็นคนที่สนใจแต่เรื่องอื่นๆสนใจแต่งานจนไม่สนใจชีวิตของตัวเองไม่สนใจความรักที่มีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาเป็นคนที่สนใจความรักนะเขาเป็นคนที่มีความรักได้เขาต้องหาเป็นคนที่รู้ตัวแต่เขาจะเผยได้นั้นออกมาให้คนอื่นเห็นหรือเปล่านั่นแหละก็หวังว่า
เรื่องนี้มันจะออกมาโอเคแล้วก็แฮปปี้เอนดิ้งใน EP หน้านะเราพร้อมจะจิ้นพร้อมจะฟินแล้วแหละ EP หน้ารอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตาม4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย